สนับสนุนโดยยาเม็ดลดกรดอะโมจิน OTC แท็บขนาดบรรจุแผง 4 เม็ดมีจำหน่ายที่ 7-Eleven เท่านั้นกลางเดือนมีนาคมที่ผ่านมาพายุทรายรุนแรงซัดกระหน่ำบางพื้นที่ของเขตปกครองตนเองอุยกูร์ซินเจียงทางภาคตะวันตกเฉียงเหนือของจีนทำให้ผลกระทบด้านการคมนาคมและชีวิตความเป็นอยู่ของผู้คนรัฐบาลท้องถิ่นได้เริ่มใช้มาตรการเพื่อรับมือกรณีฉุกเฉินที่อำเภอเจ๋อผู่ที่คาสกาเกิดพายุทรายครั้งร้ายแรงจนมองในระยะ 1,000 เมตรไม่ชัดส่วนภูมิภาคเหอเถียนมีระยะการมองเห็นที่แย่กว่านั้นบางพื้นที่ต่ำกว่า550 เมตรรัฐบาลท้องถิ่นรับมือกับอากาศที่เลวร้ายสุดอย่างรวดเร็วเริ่มใช้มาตรการฉุกเฉินตำรวจจราจรลงพื้นที่สายสำคัญเพื่อดูแลการคมนาคมและความปลอดภัยของประชาชนระหว่างเดือนมีนาคมถึงเดือนพฤษภาคมของทุกปีหลายพื้นที่ในซินเจียงจะมีพายุทรายโดยมีต้นกำเนิดของเม็ดทรายมากจากทะเลทรายท่าเคอลาหมาการทางภาคใต้ของซินเจียงและทะเลทรายกูปานทงกูเทอร์ทางภาคเหนือของซินเจียงเดือนเมษายนถึงเดือนพฤษภาคมของทุกปีภาคใต้ของซินเจียงมักจะเกิดพายุทรายอยู่บ่อยครั้งซึ่งจะหนักกว่าและเวลาที่เกิดพายุทรายมักจะอยู่ที่ 16 นาฬิกาถึง 21 นาฬิกา